ทุกท่านค่ะเข้าสู่การแข่งขัน Thailand Ultimate Chef Challenge ประจำปี 2026 Well ladies and gentlemen we have just finished the countdown for our second round of the competition 3 2 1 let's the challenge begin the best ultimate professional chef award 2026 goes to ถ้าได้ยินเสียงปิ่นในงาน Thaifex เมื่อไรแสดงว่าการแข่งขัน Thailand Ultimate Chef Challenge เริ่มขึ้นแล้วค่ะปีนี้มีเชฟกว่า700คนจาก8ประเทศทั่วโลกมาร่วมประชันฝีมือบนเวทีการแข่งขันทำอาหารระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะสำหรับเหล่าเชฟนี่ไม่ใช่แค่สนามแข่งขันนะคะแต่ยังเป็นเหมือนกับโรงเรียนที่ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วกลับมาเจอกันของเพื่อนร่วมวงการค่ะบรรยากาศการแข่งขันถึงแม้จะดุเดือดแต่ยังเต็มไปด้วยมิตรภาพและแรงบันดาลใจปิ่นขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกท่านแล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะ Signing off for this year 2026 TUCC I will see you all next year bye bye